สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่เรือนทรงชัยนะครับชั้นบนสุดนะครับเป็นแบบนี้ที่วัดเขาวงนะครับเห็นไหมครับเป็นบรรยากาศนี่ฮะก็วิวสวยมากครับวิวสวยก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับก็อยากให้มาลองเที่ยวดูนะครับมาสัมผัสบรรยากาศที่วัดอยู่ห้อมล้อมด้วยภูเขานะครับสวยครับมาก็ถือว่าคุ้มมากครับกับเหงื่อนี้ไปเดินเมื่อกี้ไปเดินตรงนู้นไปสุดๆเลยใช้เวลาเดินทางประมาณ10 นาทีน่าจะได้ครับก็จะเป็นเรือนไทยไม้หมดเลยครับตรงสวยโอเค